สวัสดีกราฟิกดีไซเนอร์มาถึง EP ที่124แล้วนะครับสำหรับ EP ที่124นี้เรามาทำรูปหยดน้ำอย่างนี้กันดีกว่าครับหยดน้ำที่เป็นประกายแฉกออกไปนะครับผมทำยังไงนั้นเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าเริ่มแรกเลยนะครับเราทำการสร้างรูปหยดน้ำขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับการสร้างรูปหยดน้ำนี้ผมจะใช้เครื่องมือ rectangle tool นี้นะครับเครื่องมือสร้างรูปสี่เหลี่ยมกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วก็ลากออกมานะครับเราก็จะได้รูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ขึ้นมาจากนั้นทำการหมุนเขาไป45องศานี้นะครับใช้ลูกศรสีขาวนะครับ direct selection tool นี้เลือกมุม3มุมล่างนี้นะครับผมจากนั้นทำการดึงขึ้นไปปุ๊บเท่านี้เราก็จะได้รูปหยดน้ำของเรามาแล้วนะครับผมปรับความหนาของเขาหน่อยให้เป็นสัก10 point ดูนะครับตอนแรกเริ่ม10 point ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดน้อยไปเดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีหลังรู้สึกว่าจะน้อยไปงั้นเป็น20 point แล้วกันครับ20 point เนี่ยเราจะได้15 point ดีกว่าเราจะได้เห็นเขาชัดๆนะครับจากนั้นก็ทำการเอาสีขาวข้างในออกนะครับผมให้เขาเป็นเส้นปะๆนะครับโดยการใช้ dash line ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นเส้นปะๆอย่างนี้ขึ้นมาให้เส้นปะนั้นโค้งมนก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้ารู้สึกว่าเขาห่างไปปรับหน่อยให้เขาห่างกันนะครับเมื่อปรับจนพอใจแล้วนะครับผมก็ทำการ outline stroke นะครับเราไปที่ object นะครับผมมาที่ path นะครับมาที่ outline stroke นี่ครับจากนั้นก็มาที่ edit นะครับมาที่ copy นะครับเพื่อจะทำซ้ำรูปนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งส่วนรูปต้นฉบับนี้เราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับเป็นสีของหยดน้ำนะครับแล้วมาที่ edit นะครับเลือก path in back นะครับเพื่อวางรูปที่ครั้งแรกนั้นให้อยู่ด้านหลังของรูปที่เราเปลี่ยนสีแล้วนะครับทำการย่อลงไปแล้วแต่เลยนะครับว่าชอบขนาดไหนแล้วเลื่อนมาให้อยู่กลางๆหน่อยนะครับทำการเลือกทั้ง2รูปนี้นะครับมาที่ Object นี้นะครับมาเลือกที่ Blend ครับเลือกที่ Make นะครับผมมาที่ Object อีกครั้งหนึ่งมาที่ Blend นะครับเลือก Blend Option นะครับตอนนี้เลือก Specify Step นี้นะครับตอนนี้จำนวนเราอยู่ที่1นะครับเพื่อจะให้มันดูสมูทเนี่ยเราต้องใช้จำนวนเยอะๆปรับอยู่ที่50ดูนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดอย่างเนี้ยเราอาจจะดูไม่รู้ใช่ไหมครับว่าแสงมันหายไปลองเปลี่ยนสีของตัวเบรนด้านหลังดูได้นะครับตัวเบรนนี้นะครับเราเปลี่ยนเขาเป็นสีขาวดูเขาก็จะหายไปเลยนะครับนอกจากหยดน้ำอย่างนี้เนี่ยเรายังสามารถเอาไปใช้กับอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่นรูปหัวใจลองมาสร้างรูปหัวใจกันดูนะครับรูปหัวใจนี้ก็ทำคล้ายๆกันก่อนอื่นก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะครับอันนี้วิธีสร้างของผมนะครับจากนั้นก็หมุนเขาทำการ Copy ก่อน Edit Copy Edit Path in Font นะครับแล้วก็หมุนเขาไปเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับเลือกทั้ง2รูปนี้แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่ง45องศานะครับเราใช้เครื่องมือ Shape Builder Tool นี้นะครับลบส่วนที่ไม่ต้องการนี้ออก
แล้วก็เลือกส่วนที่ต้องการนี้ด้วยกันปรับมุมตรงนี้แล้วก็ปรับมุมตรงนี้นะครับให้หมุนได้รูปหัวใจแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อจะชัดการขยายนะครับโอเคเราจะสลับฟิลให้เป็นสโตรกนะครับเลือกสักประมาณ16จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับไปที่ dash line นี้นะครับถ้าเกิดดูรู้สึกว่าชิดเกินไปก็โอเคจากนั้นทำการเอาไลน์สโตรกเขาครับมาที่พาธเอาไลน์สโตรกแล้วก็ทำการ Copy นะครับ Edit Copy แล้วก็ Edit Path in Back นะครับย่อภาพที่เราทำซ้ำมาเมื่อกี้เลือกเป็นสีขาวไปเลยแล้วกันครับขยับนิดนึงเลือกทั้งสองมาที่ Edit Object นะครับเลือก Blend เลือก Make ที่ Object อีกครั้งเลือก Blend แล้วก็เลือก Blend Option นะครับเลือกที่ Space Step ก็ประมาณ50เหมือนเดิมเอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปทำกันดูนะครับเราก็จะสามารถสร้างลูกเล่นให้กับกราฟิกของเราได้เยอะมากเลยครับผมนอกจากรูปหัวใจรูปหยดน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นรูปเมฆก็ได้เหมือนกันนะครับรูปพระอาทิตย์นะครับหวังว่าจะชอบคงจะชอบกันนะครับถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ